สรุปแล้วว่าฝนพายุฤดูร้อนได้เข้าทางโคราชเรียบร้อยนะครับแจ้งไปทางท่านผู้ชมนะครับว่าฝนตกลงมาอย่างหนักเลยนะครับสังเกตได้จากภาพน้ำที่ขังนะครับตามท้องไร่ท้องนาครับจากการที่ได้มีการคาดหมายนะครับและก็มีการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับคาดหมายว่าจะมีฝนตกนะครับจะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาในเขตประเทศไทยนะครับโดยจะเข้ามาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะครับวันนี้นะครับที่อำเภอประทายนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับมีฝนตกมาตั้งแต่เวลา4 โมงเย็นแล้วนะครับ